สวัสดีครับคลิปนี้นำเสนอปั๊มน้ำ12โวลต์ใส่กับโซลาร์เซลล์ได้นะครับตัวนี้เป็นปั๊มน้ำที่ทำงานที่9โวลต์ถึง 14.4 โวลต์หมายความว่าก็สามารถเอาไปใช้กับแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตได้นะครับกรณีที่คุณมีแบตโซลาร์เซลล์อยู่แล้วก็สามารถเอาตัวนี้ไปต่อได้แต่ต้องเช็ค BMS ก่อนนะ BMS ต้องสามารถจ่ายไฟได้มากกว่า6แอมป์นะครับจริงๆ5แอมป์ก็ได้หรือ6แอมป์ก็ได้มากกว่านี้ก็ได้นะครับสามารถเอาไปเชื่อมต่อได้เลยก็จะมีเบรกเกอร์ตัวหนึ่งอัตโนมัติก็ได้นะครับตัวนี้ผมจะเอามาใช้รดน้ำต้นไม้ก็ถือโอกาสเอามารีวิวให้ชมด้วยเลยผมสั่งซื้อมาในราคาไม่กี่ร้อยนะครับใช้งานได้ดีทดสอบแล้วตัวนี้เป็นยางนุ่มๆสามารถที่จะขันติดกับโต๊ะก็ได้ผนังก็ได้นะครับก็จะมีน้ำเข้าน้ำออกสามารถที่จะเอาไปใช้งานได้ฝั่งหนึ่งจุ่มลงน้ำอีกฝั่งหนึ่งก็เอาไปรดน้ำต้นไม้หรือเอาไปใส่ตุ่มก็ได้นะครับตัวนี้ท่อที่ใช้ก็จะเป็นท่อสายยางขนาดนี้เขาให้ขั้วมาด้วยนะครับขั้วตรงนี้ก็สามารถซื้อสายยางที่เป็น3/8ได้เลยนะครับตัวนี้จะเขียนไว้ว่า3/8นะครับก็คือ3หุ่นนะจะเล็กกว่าครึ่งนิ้วนะก็สามารถซื้อท่อที่เป็น3/8มาใช้ได้เลยเวลาใส่ท่อก็คือสวมเข้าไปเฉยๆสวมเข้าไปเขาก็จะล็อกแบบนี้นะครับนี่คือล็อกแล้วนะยัดเข้าไปให้สุดก็ใช้งานได้แล้วนี่เป็นระบบของเขาถ้าเกิดต้องการจะดึงออกก็กดเข้าไปนิดนึงก็ดึงออกมาได้เลยนะครับนี่คือหลักการของสายยางประเภทนี้แล้วก็ท่อประเภทนี้ตัวล็อกท่ออัตโนมัตินะครับเราก็เอามาใส่แล้วก็น้ำเข้าฝั่งหนึ่งออกฝั่งหนึ่งนี่คือหลักการของปั๊มน้ำนะครับส่วนผมเนี่ยก็ลังเลอยู่ว่าจะเอามาเชื่อมต่อกับแบตโซลาร์เซลล์ชุดนี้ดีไหมหรือจะเอาไปทำประโยชน์อย่างอื่นนะครับแล้วก็ผมก็จะมีไอเดียที่ผมมีระบบโซลาร์เซลล์เดิมอยู่แล้วเป็น220โวลต์แปลงอินเวอร์เตอร์มาผมก็จะอะแดปเตอร์ตัวนี้ไปใช้งานนะครับคิดว่าอะแดปเตอร์ตัวนี้รับไฟมาจากระบบโซลาร์เซลล์ซึ่งแปลงเป็น220โวลต์แล้วโดยการควบคุมผ่านโซนอฟเบสิกตัวนี้นะครับโซนอฟเบสิกก็จะทำหน้าที่เป็นเบรกเกอร์หรือเป็นสวิตช์นั่นเองรับไฟมาแล้วก็ตั้งเวลาได้สามารถควบคุมผ่านมือถือได้ตั้งอินชิ่งได้ผมจะตั้งเป็นอินชิ่งเพื่อที่จะบอกว่าให้รดน้ำต้นไม้เวลาไหนหลังจากรดแล้วเปิดเครื่องปั๊มทำงานแล้วก็นับถอยหลัง5วินาทีก็ให้ปิดแบบนี้ก็ได้นะครับอินชิ่งสามารถทำงานได้เต็มรูปแบบเลยตัวนี้ผมค่อนข้างชอบนะครับโซนอฟเบสิกก็สามารถสั่งซื้อได้เดี๋ยวผมจะใส่ลิสต์ของอุปกรณ์ทั้งหมดนี้ไว้ใต้คลิปสั่งซื้อมาทำได้เลยนะครับนอกจากนี้ผมก็มีตัวนี้ซึ่งเป็นตัวแปลงนะครับผมซื้อสายเล็กมาเส้นหนึ่งก็จะแปลงแยกออกมาหลังจากที่ออกมาเป็นท่อใหญ่ตัวนี้3/8แล้วก็จะออกมาเป็นท่อเล็กด้วยนะครับออกมาเป็น2นะแบบนี้เลยนะครับเนี่ยพอดีกันเป๊ะเลยเอาไปใช้งาน2จุดนะครับผมก็จะลากออกมาแล้วแปลงเป็น1คู่เข้าฝั่งนี้ออกฝั่งนี้เป็น2เส้นไปรดน้ำต้นไม้2กระถางแบบนี้ก็ได้นะครับวิธีการใช้งานปั๊มที่เป็นปั๊ม12โวลต์แบบนี้ก็สามารถที่จะเสียบอะแดปเตอร์เข้ามาได้เลยเขาจะมาในลักษณะที่เป็นสายดำแดงนะครับเราสามารถแปลงตรงนี้เป็นแจ็คตัวเมียเป็น DC 12โวลต์ได้เลย DC ตัวนี้เอามาจากโซลาร์เซลล์ก็ได้แบตเตอรี่โซลาร์เซลล์12โวลต์ที่เป็นลิเธียมฟอสเฟตก็ใช้งานได้เลยผมก็ใช้วิธีอะแดปเตอร์ดีกว่านะครับเพราะว่าผมจะเอาไปไว้ในอีกจุดหนึ่งที่เป็นไฟ220โวลต์แปลงมาจากระบบโซลาร์เซลล์เป็นอินเวอร์เตอร์เรียบร้อยแล้วนะครับออกมาเป็นแบบนี้ส่วนน็อตเบสิกอยู่ในนี้นะครับส่วนน็อตเบสิกผมเชื่อมต่อเข้ามาแล้วถ้าเกิดว่าท่านใดที่ยังไม่เคยเชื่อมต่อส่วนน็อตเบสิกแนะนำให้ไปดูคู่มือการเชื่อมต่อการตั้งค่าก่อนนะครับตัวนี้เป็นแอป EV-Link นะผมเชื่อมต่อเข้ามาแล้วถ้าเกิดเปิดใช้งานลองสังเกตดูไฟนะครับกดเปิดไฟเขาก็จะเป็นสีแดงนี่คือทำงานแล้วนะปิดไฟก็จะดับนะครับตรงนี้ไฟดับสักพักหนึ่งไฟตัวนี้ก็จะดิมมิ่งดับไปไม่มีไฟแล้วนะครับนี่คือหลักการทำงานสามารถควบคุมตั้งเปิดปิดผ่านมือถือได้ส่วนผมเนี่ยจะใช้อีกแบบหนึ่งก็คือผมจะตั้งเป็น Inching Mode นะครับ Inching Mode ก็คือเป็นการตั้งเพื่อให้ทำงานแล้วก็ดับในเวลาที่ต้องการนะครับโซลาร์เบสิกมี Inching Mode อยู่ก็คือหลังจากที่เราสั่งเขาเปิดแล้วเขาจะดับเองหลังจากผ่านไป5วินาทีนะครับนี่ผมตั้งเอาไว้แล้วนะในการตั้งค่าหน่วงเวลานะครับเดี๋ยวลองสังเกตผมจะเปิดนะสังเกตดูไฟสีแดงตรงนี้นะครับดับแล้ว5วินาทีดับแล้วนะครับแล้วก็มีการแจ้งเตือนผ่านมือถือด้วยนี่คือครบลูปเราก็จะรู้ว่ามีการสตาร์ทรดน้ำต้นไม้นะครับเดี๋ยวผมจะต่อกับปั๊มน้ำเลยนะแต่ยังไม่มีระบบน้ำนะครับ
ถ้าเราตั้งเวลาเขาก็จะเปิดแล้วก็นับถอยหลัง5 วิดับนะครับหรือเราแมนนวลก็ได้นึกอยากรดน้ำต้นไม้ประมาณบ่าย4 โมงก็กดเนี่ยครับปั๊มน้ำทำงานแล้วนะครับเนี่ยเขาก็ดับแล้วนะครับ5 วินาทีเอาใหม่ครับนี่นะครับเพราะว่าน้ำยังไม่มีเสียงปั๊มก็จะดังนิดนึงนะครับนี่คือวิธีการใช้งานปั๊มที่เป็นลักษณะนี้ตัวนี้เป็นยี่ห้อกู๊ดปั๊มนะครับใช้งานกับแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตได้เลยผมชอบตรงนี้แหละขึ้นอยู่กับคุณนะว่าคุณจะเอาไปใช้กับแบตเตอรี่โซลาร์เซลล์หรือว่าจะแปลงจากไฟบ้านมาก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็นไอเดียเท่านั้นสามารถสั่งซื้อมาประกอบแบบผมใช้งานได้เลยยิ่งโซลาร์เบสิกครับใช้ค่อนข้างดีเสถียรมากๆนะครับผมติดตั้งใช้งานจริงแล้วตามนี้ก็จะเห็นสายยางด้านล่างซึ่งเชื่อมขึ้นมายังปั๊มด้านบนแล้วก็ออกไปทางซ้ายเพื่อที่จะไปรดน้ำนะครับตอนนี้ติดตั้งแล้วแปลงเป็นสายดำคู่นะครับก็จะออกมาที่ต้นชุงเช่าแล้วก็ไปยังต้นวาสนาด้านในนะครับแต่ว่าผมเอามาห้อยไว้ตรงนี้ก่อนเพื่อที่จะทดสอบนะจะมี2ทางออกทางเข้า1นะครับเดี๋ยวจะลองเปิดทดสอบนะครับในการทดสอบใช้งานก็เราสามารถที่จะเห็นน้ำไหลออกมา2ท่อแบบนี้ได้เลยท่อหนึ่งอยู่ด้านล่างนะครับตรงนี้นะซึ่งอัตราการไหลก็จะใกล้เคียงกันถึงแม้ว่าสายจะยาวต่างกันนะครับผมก็รู้สึกว่าโอเคดีนะพอ5 วิเขาก็ปิดนะครับแบบนี้เลยเราจะเปิดแมนนวลปิดแมนนวลก็ได้แต่แนะนำว่าให้เปิด Inching Mode เอาไว้เผื่อกรณีลืมนะครับการใช้งานโดยทั่วไปก็ถือว่าค่อนข้างง่ายนะครับเชื่อมต่อตั้งค่าติดตั้งง่ายมากนะครับลองอีกทีนึงนะครับเปิดใช้งานก็จะดึงน้ำขึ้นมาแบบนี้เลยแล้วก็สักพักก็จะหยุดเองนะครับท่านใดที่ต้องการอุปกรณ์ทำตามนี้ก็สามารถกดสั่งซื้อได้เลยตามลิงก์ใต้คลิปและตามตะกร้านะครับ